เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าเครื่องบินพาณิชย์ที่เราเห็นบินอยู่เต็มฟ้าทุกวันเนี่ยเราสามารถใช้มันเป็นเหมือนกระจกบานยักษ์เพื่อสะท้อนคลื่นวิทยุแล้วสื่อสารกันข้ามจังหวัดข้ามร้อยกิโลเมตรได้ฟังดูอาจจะเหมือนพล็อตหนังไซไฟนะครับแต่นี่คือเรื่องจริงที่น่าทึ่งมากๆของเทคนิคที่เรียกว่า aircraft scatter ครับแต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องนั้นกันเนี่ยเราอาจจะต้องถอยกลับมาที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยว่าจริงๆแล้วคลื่นวิทยุเนี่ยมันเดินทางไปได้ไกลสักแค่ไหนกันแน่ครับคือถ้าเป็นคลื่นความถี่สูงๆอย่าง VHF หรือ UHF ที่เราใช้กันบ่อยๆคำตอบก็คือมันไปได้ไกลสุดแค่เส้นขอบฟ้าเท่านั้นเองครับพูดง่ายๆก็คือความโค้งของโลกนี่แหละครับที่สร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาขวางเราไว้ทำให้การสื่อสารถูกจำกัดอยู่ในระยะที่สายตามองเห็นเท่านั้นเอาล่ะครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนี่คือแผนการเดินทางของเราครับเราจะเริ่มจากปัญหาหลักเลยคือกำแพงที่มองไม่เห็นจากนั้นเราจะไปดูกันว่าเครื่องบินกลายมาเป็นแผ่นสะท้อนคลื่นให้เราได้ยังไงแล้วมาเจาะลึกวิทยาศาสตร์เบื้องหลังที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้จริงต่อด้วยการย้อนดูวิวัฒนาการว่ามันเปลี่ยนจากโชคช่วยสู่การวางแผนได้อย่างไรและสุดท้ายนะครับเราจะมาดูกันว่าทั้งหมดนี้มันสร้างโอกาสใหม่อะไรบนท้องฟ้าของไทยครับเรามาเริ่มกันที่ความท้าทายข้อแรกและข้อที่ใหญ่ที่สุดกันก่อนเลยนั่นก็คือไอ้เจ้ากำแพงที่มองไม่เห็นที่เกิดจากความโค้งของโลกที่คอยบล็อกสัญญาณวิทยุความถี่สูงของเราไม่ให้ไปไกลกว่าที่ควรจะเป็นและคำถามคือเราจะข้ามกำแพงที่ว่านี้ไปได้ยังไงคำตอบมันน่าทึ่งมากครับเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า aircraft scatter หรือถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยก็คือเราจะขอยืมเครื่องบินที่กำลังบินอยู่บนฟ้ามาทำหน้าที่เป็นสถานีทวนสัญญาณขนาดยักษ์ให้เรานั่นเองครับไอเดียหลักมันก็คืออย่างนี้ครับเครื่องบินหลายพันลำที่บินขวักไขว่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยานพาหนะแล้วแต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานขนาดมหึมาเป็นเหมือนกองทัพกระจกสะท้อนที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาแค่รอให้เราไปใช้งานมันเท่านั้นเองครับหลักการทำงานของมันจริงๆแล้วเรียบง่ายมากๆเลยครับเรานึกภาพตามนะครับสถานีส่งเนี่ยจะยิงสัญญาณวิทยุขึ้นฟ้าไปที่เครื่องบินเป้าหมายแล้วลำตัวที่เป็นโลหะของเครื่องบินก็จะทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนสัญญาณนั้นกลับลงมาทำให้สถานีรับซึ่งอาจจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งที่ปกติจะรับสัญญาณไม่ได้เพราะติดความโค้งของโลกสามารถรับสัญญาณนั้นได้สบายๆเลยครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะครับมันน่าทึ่งมากครับแค่ใช้เครื่องบินพาณิชย์ลำเดียวที่บินอยู่ที่ความสูงปกติเนี่ยเราสามารถสร้างเส้นทางการสื่อสารได้ไกลถึง900 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เวทมนต์นะครับแต่มันคือการประยุกต์ใช้หลักการทางฟิสิกส์กับเรื่องของเรดาร์อย่างชาญฉลาดมากๆเอาล่ะครับเรามาแง้มดูวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังความมหัศจรรย์นี้กันหน่อยดีกว่าหัวใจของเทคนิคนี้ก็คือหลักการของสิ่งที่เรียกว่า Bistatic Radar หรือเรดาร์แบบ2ตำแหน่งครับคือเรดาร์ทั่วไปที่สนามบินใช้เนี่ยมันเหมือนเราตะโกนใส่หน้าผาแล้วรอฟังเสียงสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเองแต่ Bistatic Radar เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีคนหนึ่งตะโกนจากกรุงเทพแล้วให้อีกคนหนึ่งที่อยู่เชียงใหม่คอยเงี่ยหูฟังเสียงสะท้อนโดยมีเครื่องบินที่บินอยู่ตรงกลางเป็นตัวสะท้อนเสียงครับแต่มันก็มีคำถามต่อมาใช่ไหมครับว่าเครื่องบินทุกลำสะท้อนสัญญาณได้ดีเท่ากันหรือเปล่าคำตอบคือไม่เลยครับและกุญแจสำคัญมันอยู่ที่ค่าที่เรียกว่า Radar Cross Section หรือ RCS ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่บอกว่าวัตถุชิ้นนั้นๆเนี่ยสะท้อนคลื่นวิทยุได้ดีแค่ไหนมันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดตัวนะครับและภาพนี้มันอธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับเครื่องบินจัมโบ้เจ็ตอย่าง Boeing 747เนี่ยมีค่า RCS สูงถึง63ตารางเมตรแต่ในขณะที่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำเล็กๆอาจจะมีค่าแค่2ตารางเมตรเท่านั้นเองนั่นหมายความว่า747เป็นกระจกสะท้อนที่ดีกว่าถึง30เท่าเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือการมี Boeing 747บินผ่านเข้ามาในจังหวะที่ใช่เนี่ยมันก็เหมือนมีกระจกบานใหญ่ยักษ์ลอยมาให้เราใช้งานเลยทีเดียวและมันยังมีอะไรที่พีคกว่านั้นอีกนะครับคือถ้าเราโชคดีหรือวางแผนได้แม่นยำมากๆจนเครื่องบินบินผ่านแนวเส้นตรงระหว่างสถานีส่งกับสถานีรับพอดีเป๊ะเนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์พิเศษที่เรียกว่า forward scatter enhancement ซึ่งมันจะบูสต์สัญญาณให้แรงขึ้นแบบมหาศาลในช่วงเวลาสั้นๆนี่แหละครับคือช่วงเวลาทองที่นักวิทยุสมัครเล่นทุกคนเฝ้ารอในสมัยก่อนนะครับการจะเจอช่วงเวลาทองแบบนั้นได้เนี่ยมันคือเรื่องของโชคล้วนๆเลยครับแต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเทคโนโลยีได้เข้ามาเปลี่ยนการนั่งรอคอยความบังเอิญให้กลายเป็นการวางแผนที่แม่นยำได้เรามาดูกันครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับจากในอดีตที่การสื่อสารแบบนี้เป็นเรื่องของโชคของความบังเอิญมาสู่ยุคปัจจุบันที่มันกลายเป็นศาสตร์ที่เราคาดการณ์และวางแผนได้เป๊ะๆ
ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เดิมทีออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยทางการบินครับเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยก็คือ ADS-B นี่แหละครับมันคือระบบที่เครื่องบินทุกลำในปัจจุบันจะต้องส่งสัญญาณบอกพิกัดของตัวเองออกมาอยู่ตลอดเวลาซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขามีไว้ให้หอบังคับการบินใช้ติดตามเครื่องบินแต่มันกลับกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกศักยภาพของ Aircraft Scatter ให้ทุกคนเข้าถึงได้ครับแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลมหาศาลนี้ได้ยังไงคำตอบก็คือซอฟต์แวร์อัจฉริยะอย่าง Air Scout ครับหลักการทำงานของมันสุดยอดมากครับคือโปรแกรมจะคำนวณหาพื้นที่เป้าหมายหรือฮอตโซนที่ดีที่สุดบนท้องฟ้าให้เราก่อนจากนั้นมันจะดึงข้อมูลตำแหน่งเครื่องบินแบบสดๆจากระบบ ADS-B มาแสดงผลบนแผนที่และที่เจ๋งที่สุดคือมันจะส่งเสียงเตือนเราทันทีเมื่อมีเครื่องบินที่เหมาะสมกำลังจะบินเข้าสู่จุดที่เราต้องการพอดีเป๊ะเลยครับแต่แน่นอนก็ว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นความท้าทายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือปรากฏการณ์ Doppler Shift ครับเนื่องจากเครื่องบินมันเคลื่อนที่เร็วมากบางลำเร็วเกือบ1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้คลื่นวิทยุที่สะท้อนกลับมามีความถี่ที่เพี้ยนไปมันคือหลักการเดียวกับที่เราได้ยินเสียงรถพยาบาลเปลี่ยนไปตอนที่มันวิ่งเข้าหาเรากับวิ่งออกจากเรานั่นแหละครับซึ่งความเพี้ยนนี้อาจจะมากพอที่จะทำให้โหมดสื่อสารดิจิทัลบางตัวทำงานไม่ได้เลยแต่ความท้าทายนี้เองครับที่ผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาโหมดดิจิตอลที่เคยนิยมกันอย่าง FTA อาจจะรับมือไม่ไหวแต่ก็มีคนพัฒนาโหมดใหม่ที่ชื่อว่า Q65 ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับมันถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อ Doppler Shift สูงๆได้ดีมากจนกลายเป็นพระเอกตัวจริงสำหรับการสื่อสารแบบ Aircraft Scatter ไปเลยทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบ้านเรายังไงและทำไมท้องฟ้าเมืองไทยถึงเป็นทำเลทองของเทคนิคนี้ตารางนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ดีเลยครับว่าเมื่อเทียบกับเทคนิคการสื่อสารระยะไกลแบบโหดๆอื่นๆแล้วเนี่ย Aircraft Scatter มันมีข้อดีที่ชัดเจนมากคือมันคาดการได้แม่นยำกว่าการไปรอลุ้นสะท้อนกับอุกกาบาตและมันก็ใช้อุปกรณ์ที่เล็กกว่าและใช้กำลังส่งน้อยกว่าการยิงสัญญาณไปสะท้อนดวงจันทร์แบบคนละเรื่องเลยครับพูดง่ายๆคือมันเข้าถึงง่ายกว่าเยอะมากและสำหรับประเทศไทยนะครับเรามีข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมมากเพราะเราเป็นฮับการบินที่สำคัญของภูมิภาคท้องฟ้าบ้านเราเนี่ยเรียกว่าเต็มไปด้วยกระจกสะท้อนที่มีคุณภาพดีบินผ่านไปมาตลอดทั้งวันทั้งเส้นทางในประเทศอย่างกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพภูเก็ตหรือเส้นทางระหว่างประเทศที่บินไปสิงคโปร์ฮ่องกงหรือบินข้ามไปยุโรปทั้งหมดนี้คือโอกาสของเราทั้งนั้นเลยครับโดยสรุปแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่คือการที่มันเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวของ2วงการที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือวิทยุสมัครเล่นกับการติดตามเครื่องบินมาแสดงให้เห็นถึงความสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่สามารถนำเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบใหม่ๆได้อย่างน่าทึ่งมากๆครับและสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองคิดกันต่อเล่นๆนะครับว่านอกจากเครื่องบินแล้วเนี่ยมันยังมีโครงสร้างพื้นฐานอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่รอบๆตัวเราที่เราอาจจะมองข้ามไปที่เราสามารถนำมันมาดัดแปลงเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับการสื่อสารในอนาคตได้อีกครับ